จนได้ทะเลาะกลางงานมีตติ้ง100 ล้านแจ๊สแจงเคลียร์ใจในรายการดังเคลียร์ใจกลางรายการดังหลังแจงจงจิตภรรยาก่อนหน้านี้อุตส่าห์แต่งเพลงครบรอบแต่งงานให้แจ๊สชวนชื่นหรือแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กสามีแต่แจ๊สกลับลืมทั้งที่ภรรยาจัดงานครบรอบเพื่อนในวงการมาร่วมงานมากมายล่าสุดในงานมิตติ้ง6ปี JSPKK ฉลอง24เมษายน100ล้านวิวแฟนคลับมาร่วมงานมากมายภรรยาอุตส่าห์ขึ้นไปร้องเพลงนี้บนเวทีแต่แจ๊สกลับร้องเพลงนี้ไม่ได้จนเกิดงานเรียวที่แจ๊สเองบอกทะเลาะกันบนเวทีครั้งแรกร้อนถึงรายการดังโหนกระสวยต้องจับทั้งคู่มาเคลียร์ใจโดยแจงปั่นไม่หยุดตัดพ้อสุดเศร้ามากๆว่าเพลงเมียมึงตลอดไปทำเพื่อสามีปีนี้เข้าปีที่9แต่เขาจำอะไรไม่ได้เลยพิธีกรอย่างพี่หนุ่มกันจรบอลเชิญยิ้มพี่ชายที่แสนดีของแจ๊สเผยถึงความลำบากของเมียแจ๊สเมียรักผัวแค่ไหนในหัวมีแต่ครอบครัวขับรถให้สามีต้องไปเฝ้าสามีน่าสงสารต้องคอยรับเงินที่สามีไปเล่นตามงานที่อัดรายการต้องดูแลขนาดไหนต้องไปรับเงินเป็นแสนแสนแจ๊สถึงกับบอกหน้าอิจฉาแค่ไหนมากกว่าแจงเผยอีกว่าแต่งเพลงจัดงานครบรอบแต่งงานให้สามีแจ๊สลืมไม่เป็นไรแต่งานมีตติ้งซ้อมทุกอย่างแต่ไม่ซ้อมเพลงเราตอนแรกจะไม่มีคิวเราขึ้นเวทีด้วยเขาไม่เห็นความสำคัญแจ๊สชี้แจงเราจัดคิวให้เขาช่วงท้ายๆร้องเพลงด้วยกันเมียยังย้ำว่าเพลงออกมา2 ปีแต่สามีไม่สนใจถึงกับถามว่ามึงเคยฟังหรือเปล่าก่อนจะเถียงกันต่อหน้าพิธีกรพร้อมย้อนคลิปเหตุการณ์ทะเลาะกลางงานโดยเมียไม่ยอมขึ้นเวทีเพราะแจ๊สจำเนื้อเพลงไม่ได้ตั้งแต่วันซ้อมเพลงไม่ได้เจอกันเลยสุดท้ายมีคนพาแจงขึ้นเวทีมาร้องเพลงทะเลาะกันจริงๆแจ๊สยอมรับจำเนื้อไม่ได้เมียถามทำไมเพลงอื่นจำได้พร้อมถามแฟนคลับเป็นใครไม่โกรธบ้างเพลงเมียจำไม่ได้ไม่รู้เอาเงินล้านหนึ่งอยู่ในบัญชีกูจบเพียงกันกลางเวทีเพลงแค่ท่อนเดียวร้องไม่ได้แจงเตือนสติสามีบางเรื่องลืมอะไรก็ได้แต่เรื่องของกูมีไม่กี่เรื่องนะแจ๊สเถียงบ้างว่าเพลง24พฤษภาแจงร้องไม่ได้ยังไม่ว่าพร้อมลั่นงานเรียวทะเลาะกันบนเวทีครั้งแรกผัวขออลุ้มอล่วยเถอะขอโทษพร้อมยกมือไหว้เมียก่อนถามด้วยว่าอยากได้แบบไหนถึงจะพอใจก่อนจะร้องเพลงจนได้ง้อเมียพร้อมจุ๊บแก้มหวานโชว์กลางงานกลับมาในรายการโหนกระสวยภรรยาเผยถึงช็อตนั้นว่าเขาร้องวนอยู่อย่างนั้นเป็นการแสดงพี่หนุ่มกันจรเลยให้แจ๊สร้องเพลงนี้ต่อหน้าเมียสดๆถ้าร้องเพลงผิดโดนหนังยางดีดปากงานนี้สามีโดนดีดปากไปกี่ทีไปดูกันเอาเองทั้งฮาทั้งสงสารเหมือนกันขอบคุณที่มาไอแจ๊สคุณจางแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก